สงสัยกันไหมครับว่าถ้าเราประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนทำให้เรามองไม่เห็นหรือเดินไม่ได้เนี่ยเราจะรู้สึกยังไงวันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับแคมเปญถนนสีขาวของ Toyota นะครับต้องเล่าก่อนว่าแคมเปญถนนสีขาวเนี่ยทาง Toyota จริงๆเขาจัดมาหลายปีมากๆแล้วนะครับซึ่งก็ช่วยลดอุบัติเหตุได้เยอะแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีอุบัติเหตุหลงเหลืออยู่มันเป็นแคมเปญที่รณรงค์ให้ทุกคนขับขี่บนท้องถนนอย่างปลอดภัยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาตั้งใจทำเป็นแบบพิเศษเลยเขาเรียกมันว่าเจอกับตัวสตูดิโอเป็นแคมเปญที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมาเจอกับตัวเองเลยว่าถ้าเกิดคุณขับรถเร็วและประสบอุบัติเหตุเนี่ยชีวิตของคุณเองจะใช้ต่อยังไงถ้าเกิดไม่เจอกับตัวคงไม่รู้ไปเจอกับตัวดีกว่าทางนี้เลยครับกิจกรรมแรกครับชื่อว่า Real Speed Experience เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้พบเจอว่าการขับรถเร็วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเฮ้ยรถขับได้2 คนหลังจากใส่เข็มขัดนิรภัยเสร็จนะครับเราก็เข้าสู่ซิมูเลชันการทดลองขับบนทางด่วนในกรุงเทพแต่ด้วยความเร็วที่สูงมากๆเลยอะโอเคจังหวะเมื่อกี้ก็คือรถชนกิจกรรมแรกครับชื่อว่า Real Blind Experience กิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะให้ผมส่งอุปกรณ์ป้องกันทุกอย่างเลยนะครับสนับเข่าสนับแขนหมวกกันน็อกรวมไปถึงผ้าปิดตาด้วยครับอันนี้เป็นเพราะว่าเขาจะจำลองว่าหลังจากที่เราถูกรถชนและรักษาตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วเนี่ยออกมาแล้วต้องใช้ชีวิตจริงอ่ะโดยที่มีเวลาแค่3 นาทีเพื่อให้หากุญแจในบ้านตัวเองเนี่ยเราจะหาเจอไหมนะครับได้เวลาสัมผัสประสบการณ์จริงในโลกแห่งความมืดพร้อมเวลาและภารกิจจะเริ่มใน3 2 1หลังจากปิดตาปุ๊บมันคืออีกโลกหนึ่งเลยอะเข้าไปจับทุกอย่างคือไม่รู้เลยว่าตรงนี้คือที่ไหนหันไปหันมาไม่รู้ทิศทางเลยนะครับและที่จับอยู่เนี่ยมันก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันจะเป็นพลาสติกไปหมดซะทุกอย่างเลยไม่รู้เลยว่ากุญแจที่เป็นเหล็กเนี่ยอยู่ที่ไหนคนทั้งในโซฟาทั้งในกล่องก็ไม่เจอกุญแจนะครับจริงๆในห้องนี้มันจะมีกุญแจวางอยู่วางในที่มองง่ายๆหาง่ายๆมากๆเลยนะแต่พอเวลาเราปิดตาปุ๊บเนี่ยอย่าว่าแต่กุญแจเลยนะแค่กำแพงยังหาไม่เจอเลยอะเราก็คิดว่าเขาซ่อนใต้บินแบ็กหรือเปล่าวะแต่ก็ไม่น่าจะยากขนาดนั้นความรู้สึกเหมือนผ่านไปแค่นาทีเดียวนะครับและเวลาทั้งหมดนี้4 3 2 1หมดเวลาไม่มีทางใช้ชีวิตยากมากแล้วมันพอสัมผัสได้ไหมว่าตรงนี้คืออะไรมีอะไรรู้ได้เมื่อกี้น่าจะจับกล่องวิดีโอมีโซฟามีโต๊ะมีกำแพงแล้วมันจำตำแหน่งได้ไหมจำไม่ได้ในชีวิตไม่ได้แน่ๆรู้สึกอย่างไรที่ได้สัมผัสกับประสบการณ์จริงในการใช้ชีวิตในโลกแห่งความมืดรู้สึกสูญเสียเหมือนมันหายไปเซนหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมหายไปอ่ะจริงแล้วถ้าวันนี้คุณไม่ได้จำลองเป็นคนที่มีข้อจำกัดในการมองเห็นนะคิดว่าคุณจะสามารถทำภารกิจสำเร็จไหมคะน่าจะสำเร็จนะครับสุดท้ายคุณอยากบอกอะไรกับตัวเองหรือว่าคนที่เขายังขับรถเร็วอยู่อยากจะบอกว่ามันมองยังไงมันก็ไม่คุ้มจริงไม่คุ้มจริงโชคดีที่รอดครับแต่ที่โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือสูญเสียขาต้องนั่งรถเข็นตลอดชีวิตกิจกรรมที่2ครับ Real Experience on Wheelchair ในห้องนี้นะครับผมก็จะเริ่มใส่อุปกรณ์เซฟตี้ต่างๆเหมือนห้องที่แล้วเลย
แต่รอบนี้จะต่างกันตรงที่ว่าจะไม่มีอุปกรณ์ปิดตานะครับเพราะภารกิจที่เราจะมาทำวันนี้นะครับคือการจำลองเป็นผู้ที่ใช้รถเข็นน่ะเพื่อจำลองสถานการณ์ในการใช้ชีวิตภายนอกบ้านว่าเราสามารถจะนั่งรถเข็นเพื่อไปให้ถึงปลายทางได้หรือไม่ครับโดยมีเวลาทั้งหมดให้3นาที ได้เวลาสัมผัสประสบการณ์จริงของการใช้รถเก๋งพร้อมไหมครับและภารกิจจะเริ่มใน3 2 1จับเวลา เข้ามาเจอด่านครั้งแรกครับคือตกใจเลยว่ามันจะผ่านไปได้ยังไงเนี่ยนี่มันฟุตบาทไทยแลนด์ชัดๆเลยแต่อันที่ยากกว่าคือแผ่นจำลองฟุตบาทที่ขนาดไม่เท่ากันนะครับสังเกตได้จากอุปกรณ์ป้องกันที่ผมใส่นะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้มันอันตรายมากๆเลยมันล้มง่ายๆเลยอะอันนี้ผมดันสุดชีวิตเลยอะคุณเหลือเวลาอีก1 นาที หมดเวลาภารกิจไม่สำเร็จขอเชิญห้องถัดไป รู้สึกอย่างไรที่ได้สัมผัสกับประสบการณ์จริงในการใช้ชีวิตบนรถเก๋ง รู้สึกเหนื่อยแขนนะ มีใครบางคนอยากคุยกับคุณ ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่นั่งอยู่บนรถเข็นเนี่ยคิดว่าจะผ่านด่านได้ใช่ไหมครับผม จะเร็วขึ้นเยอะเลย เร็วขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับผมครับผมเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนคือโดยการขับรถเร็ว มันเลยทำให้ต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็นการไปไหนก็จะลำบาก สมมุติว่าเราข้ามถนนเนี่ยใส่ขาด้ามถนนเนี่ยรถมาเร็วเนี่ยเดินไม่ทันหรอกครับ เพราะว่าเราเดินได้ช้าเราไม่เดินเร็วเหมือนคนปกติอุบัติเหตุผมก็เกิดจากการขับรถเร็วเนี่ยแหละครับ ข้อสรุปคลิปนี้ก็คือว่าไม่ว่าเราจะรีบแค่ไหนเนี่ยเราก็ไม่ควรใช้ความเร็วเกินกำหนดเลยนะครับเพราะว่าการเสียอวัยวะไม่ว่าจะชิ้นไหนในร่างกายไปเนี่ยมองยังไงก็ไม่คุ้มกับการที่เราถึงจุดหมายเร็วขึ้นแค่นิดเดียวนะครับแม้ว่าเจอกับตัวสตูดิโอจะจบไปแล้วนะครับแต่คุณเองก็สามารถร่วมสร้างสังคมขับดีได้นะแล้วเจอกันเขาให้อันนี้มาด้วยนะครับเป็นของที่ระลึกนี่มีชื่อผมอยู่ด้วยนะครับมองเห็นไหมเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นออฟฟิศด้านขอโทษอันนี้นะฮะจะมีชื่อผมอยู่ด้วยนี่บอสน่ารักมากแล้วก็จะเป็นถนนสีขาวขับรถดีๆนะคะคุณบอสมีเสียงด้วยน่ารักแล้วก็อัดได้เลยนะต่อไปนี้จะขับตามความเร็วที่กฎหมายกำหนดแน่นอนครับ